เพื่อนๆวันนี้มีของเล่นมาให้ดูใหม่นะครับก็จะเป็นโรงเห็ดนะครับโรงเห็ดนางฟ้าที่พอดีว่าย้ายวันนี้เดินมันอยู่ฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันติดบ้านไปเวลาน้ำฝนมาทำความสะอาดยากก็เลยย้ายมาฝั่งนี้เนี่ยครับอันนี้ก็ใช้มาแล้วประมาณ3 เดือนแล้วนะครับอันนี้คือเห็ดก้อนเห็ดนางฟ้าภูฐานก็เก็บไปเยอะแหละน่าจะใกล้หมดอายุของก้อนแล้วนะครับก้อนเริ่มจะแต่ก็ยังเดินอยู่แต่ก็เริ่มสูบแล้วคาดว่าน่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะหมดอายุแล้วเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่โอเคก็คือติดตั้งไว้50 ก้อนนะครับแถวบ้านผมขายกันก้อนละ10 บาทก็ซื้อละแวกบ้านนี่แหละครับแถวบางกรวยไซน้อยโอเคครับเนี่ยครับผมทำฐานอย่างนี้ก็คือเอาตัวกรองเอาตัววางฐานมานะครับกันมดกันแมลงแต่จริงๆก็กันไม่ได้หรอกเพราะด้านหลังติดต้นไม้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นพื้นที่เปิดนะครับไม่มีต้นไม้ด้านหลังก็น่าจะใช้งานได้โอเคแล้วด้านล่างผมเอาก้อนหินกระสอบละ20 บาทพวกนี้ครับเอามาโรยข้างล่างเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้นแล้วก็ดูแลความสะอาดง่ายกว่านะครับก่อนหน้านี้เป็นวางดินเลยสังเกตมันจะยุบแล้วก็จะมีมันสกปรกอันนี้ก็แก้ไขใหม่นะครับก็4 ด้านเหมือนกันเลยนี่ครับด้านหลังผมติดต้นไม้หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรก็อาศัยว่าอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ดูแลได้เรื่อยๆโอเคผมใช้แสแลนตัวนี้ครับเป็นแสแลนแบบ2 ชั้น 80%ความเข้มแสงผ่านได้ 80%กันแสงได้80สิโอเคเนี่ยครับการวางก้อนผมเดินระบบน้ำแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับผมใช้หัวเป็นหัวน้ำหยดนะครับตรงนี้ผมเดินไว้ทุกชั้นนะครับการวางก้อนก็เอาไว้ตรงกลางนะครับให้น้ำมันโดนทั้งหมดก็จะมีวาล์วคอนโทรลแต่ละโซนนะครับแรงเบาก็สามารถปรับได้นะครับอันนี้ก็เริ่มจะมีออกมาแล้วนะครับแต่ละก้อนก็ยังถือว่ายังใช้งานได้นะครับผมจะตัดสินใจเปลี่ยนก็น่าจะเดือนหน้าหรือไม่ก็อีกสัก2 เดือนกะว่าเขาไม่เดินได้แล้วนะครับหรือว่าสังเกตก็คือเขาเริ่มจะเขาเรียกว่าก้อนเริ่มจะสูบแล้วก็เริ่มจะแห้งเขาโอเคเนี่ยครับเวลาเก็บเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีแสแลนคุมด้านหน้าอย่างเงี้ยนี่เราก็สามารถเอาอะไรมาหนีบตรงเนี้ยหนีบป้องกันได้เนี่ยครับกินได้เรื่อยๆนะครับทางร้านก้อนเห็ดนะเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ6 เดือนนะครับนี่บรรยากาศข้างบ้านก็โดนแดดบ้างนะครับด้านหลังผมก็ทำแสแลนคุมทั้งหมดแล้วก็มีข้างหน้าปิดไว้ดูแล้วมันจะสะอาดกว่าสังเกตถ้ามีหินพวกนี้มันจะสะอาดด้านล่างโอเคเพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามได้นะครับโอเคอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือผมมีโครงเหล็กเดิมนะครับที่ใช้อยู่นะครับเนี่ยเป็นโครงเหล็กแต่ผมไปหาซื้อไม้นะครับกับบ้านผมก็มีไม้เขาเรียกว่าเป็นไม้ไม่แน่ใจว่าทางช่างเขาเรียกอะไรผมก็ไปซื้อไม้แบบหน้า2 นิ้วมาเป็นไม้ยางพาราชาวบ้านก็ท่อนละ10 บาทนะครับชาวบ้านเขาขายกันยาวประมาณเม็ด 20แล้วก็มาตัดเอาแล้วก็วางให้มันก็กะเอานะครับเพื่อนๆนี่
เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำให้ดูผมก็ติดตั้งระบบอัตโนมัตินะครับโดยใช้ท่อ PE ตรงนี้ครับแล้วก็จะเดินนี่ผมใช้เครื่องตั้งอัตโนมัตินะครับอันนี้ตัวละ200 กว่าบาทซื้อได้เลยก็ตั้งเวลาเอาครับผมลดเช้าลดเย็นนะครับแต่ลดครั้งหนึ่งก็ประมาณ5 นาทีโอเคผมจะลองน้ำให้ดูนะครับนี่ผมเทสระบบผมเปิดน้ำเอาแล้วหน้าจออาจจะมองไม่เห็นนะครับไม่เป็นไรอันนี้ผมปล่อยน้ำไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูผลงานเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำอัตโนมัติง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถทำได้สำหรับคนที่อยากกินเห็ดแต่บางทีก็ลืมในการรดน้ำเห็ดหลักๆคือเห็ดเขาต้องได้รับความชื้นตลอดนะครับอย่างน้อยวันละครั้งไม่งั้นเขาจะหยุดการเจริญเติบโตแล้วเขาก็จะไม่มีช่อเห็ดให้เรากินนะครับก็ลดประมาณ5 นาทีครับไม่เกินนั้นก็แล้วแต่ความเบาแรงของน้ำของบ้านแต่ละท่านนะครับนี่ข้างบนผมเหลืออีก10 ก้อนเพราะว่าจะไปหาเพิ่มมาอีกหลักๆตู้นี้ไซส์นี้ก็น่าจะได้ประมาณ60 ก้อน60-70 ก้อนนะครับถ้าวางกันแบบถี่กว่านี้ก็จะได้ประมาณ70 ก้อนโอ้ก็ถือว่าคุ้มนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆวันนี้บ้านผมก็มีปั๊มแรงดันอยู่ก็จะดีหน่อยคือน้ำจะสม่ำเสมอเนี่ยครับโอเคเนี่ยด้านล่างเวลาน้ำหยุดลงมามันก็จะไม่สกปรกนะครับมันก็จะไม่กระชอกเข้ากับขาตู้แล้วก็กลวยนิดนึงนะครับเพื่อนๆตรงกลวยเนี่ยผมจะเจาะรูไว้ถ้าเกิดว่าน้ำเขาเต็มปุ๊บผมจะมีท่อระบายให้เขาก็คือเอาไขควงนะครับไปทำให้เป็นรูเพราะว่าน้ำยังไงก็ลงแต่ลงผมจะให้เขาไหลออกข้างนอกนี่เขาจะซึมข้างนอกเลยมีสันก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ปิดนี่ครับก็โอเคขอจบการรีวิวตู้เพาะเห็ดเขาเรียกว่าโรงเห็ดย่อมๆสำหรับบ้านขนาดเล็กนะครับไว้กินในครอบครัวสามารถไปใช้เพื่อนๆสามารถไปทำกันได้นะครับโอเคว่าจะทำรีวิวนานแล้วแหละแต่ยังไม่มีเวลาวันนี้ไหนๆก็ได้ลื้อแล้วได้ย้ายที่แล้วก็เลยทำมาให้เพื่อนๆรับชมประมาณนี้ครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวจะมานำเสนอเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับโอเคฝากแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ